มูลกับปะมืดใหม่ฮาโลวีนประจำเดือนพฤศจิกายน 2025 ที่มีความสามารถใหม่อย่างเจาะโล่มาเสริมทางคริแต่ดันติดบั๊กทางสกิลซะงั้นจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างสวัสดีครับมาพบกับผมไมโครนอชแนลหรือเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเปลี่ยนกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน้1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับหลังอัปเดตเข้าสู่เดือนฮาโลวีน 2025 อย่างเต็มรูปแบบกับการมาของเรนเจอร์แสงมืดใหม่อย่างเจ้ามูนกับปะที่ตอนแรกเราเห็นว่าเป็นเรนเจอร์อย่างเจ้ามูนเนี่ยไม่น่าจะมีความเก่งกาจหรอกแต่ตัวนี้น่าจะมาเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของมูนทั้งหมดที่ผ่านมาผมน่าจะเป็นเรนเจอร์ตัวเก่งตัวแรกที่เป็นมูนของตัวเกมที่ไม่ใช่ตัวกันบินครับผมกับเรนเจอร์สายวัยธาตุมืดตัวนี้ครับที่ให้สเตตัสมาอยู่ที่พลังโจมตีรวม2 ล้าน3ครับถือว่าให้มาสูงมากประมาณนึงเลยและก็พลังชีวิตครับอยู่ที่6 ล้าน7ครับผมเรียกได้ว่าเป็นขอบเขตบนของเรนเจอร์สายว่องไวเลยก็ว่าได้นะครับความเร็วในการโจมตี192ตีเร็วเป็นเอกลักษณ์ของสายว่องไวใช้ได้เลยทีเดียวความเร็วในการเคลื่อนที่90ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าแม้มันจะช้าหน่อยแต่มันยืนอยู่ในระยะ700จุดนั่นเองนะครับผมในระดับเดียวกับบราวไก่ทองและหนอนแสงในยุคสมัยก่อนนั่นเองแล้วก็อัตราการติดคริติคอลครับอยู่ที่ 30% แรงโจมตีคริติคอล 300% หลบหลีกปกติอยู่ที่ 30% 3เซตัสนี้ตามปกติของสายไวที่ให้ติดตัวมาอยู่แล้วนั่นเองเนาะความแม่นยำของการตีปกติอยู่ที่ 20% อัตราการใช้สกิลทั้ง2สกิลอยู่ที่ 30% เท่ากันโดยคูลดาวน์สกิลที่1อยู่ที่7 วินาทีและมียิงกว้างถึง350จุดและบอกไว้ก่อนเลยว่ามีการข้ามกลุ่มหลังด้วยนั่นเองนะครับส่วนในสกิลที่2เป็นสกิลบัฟเพิ่มทางคริเกมเป็นหลังนบซึ่งมีระยะเวลาคูลดาวน์นานถึง15วินาทีด้วยกันไม่มีการลดคูลดาวน์ให้แต่อย่างไรแถมเพิ่มให้อีกด้วยจากปกติ9วิเป็น15วินั่นเองนะครับอัตราการหลบสกิลครับผมให้มาอยู่ที่ 30% ตามปกติของสายว่องไวไม่ยังสกิลติดตัวอยู่แล้ว 20% ในร่างไฮเปอร์ต้านสกิลไม่ให้มาเลยครับคูลดาวน์เรนเจอร์อยู่ที่ 6.5 วิในร่างไฮเปอร์แม็กและแร่ธาตุเรนเจอร์ 1,530 นั่นเองเราถือว่าไม่ได้เยอะมากจนเกินไปและไหนมาดูทางสกิลกันหน่อยดิสำหรับสกิลที่1ครับผมแผ่นหลังของคัปปะนะครับเป็นการทำดาเมจ33เท่าบวกใบศัตรูอีก5วินาทีพร้อมทะลุอมตะยกเลิกอมตะต่อเนื่องเป็นระยะเวลา5วินาทีด้วยกันโดยจะเป็นสกิลขว้างกระดองเต่าไปข้างหน้าเหมือนการเล่นมาริโอเลยนะที่ชิ่งไปชิ่งกันมาอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับส่วนสกิลที่2ของเขาครับผมจะเป็นสกิลบัฟอัญมณีล้ำค่าของกัปปะนั่นเองเนาะเป็นการบัฟเพิ่มพลังโจมตีโดยการตีปกติอีก3เท่าเป็นระยะเวลา12วิและเพิ่มดาเมจความเสียหายคริติคอลฮิตอีก4เท่าเป็นระยะเวลาอีก12วิและเปลี่ยนการโจมตีเดียวเป็นการโจมตีหมู่เหมาะสำหรับเรนเจอร์สายพลังและว่องไวที่ตีเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองครับส่วนสายพิบมันตีหมู่อยู่แล้วก็อาจจะตีกว้างเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะสกิลนี้มันบัฟเพิ่มความกว้างของการโจมตีพื้นที่เป็น250จุดและความสามารถบังคับครับผมเป็นการเพิ่มแร่300หน่วยและ 1,000 หน่วยส่วนความสามารถไฮเปอร์อันใหม่ครับผมเจาะโล่ป้องกันครับเป็นการโจมตีใส่ศัตรูแบบปกติไม่ใช่ดาเมจสกิลแต่อย่างใดเนาะซึ่งสามารถตีทะลุ everything นะครับผมไม่สนว่าคุณจะมีบัฟอมตะจากสกิลบัฟเกาะเลือดจากสกิลบัฟเกาะเลือดจากพรสวรรค์เช่นเดนจิเป็นต้นหรือคุณมีบาเรียสมบูรณ์แบบขั้นที่1บาเรียสมบูรณ์แบบขั้นที่2ติด 100% ติด7วิไม่สนใจผมตีทะลุทุกอย่างแม้แต่มาโลหิตซึ่งเป็นค่าเกียร์ใหม่ที่ทำให้เรนเจอร์ของเราถึกขึ้นก็ไม่สนใจครับตีทะลุเข้าเลือดโดยตรงเลยนั่นเองแต่ถ้าเรนเจอร์ฝั่งศัตรูใส่ค่าเกียร์หลบหลีกปกติเยอะนะครับมันก็จะสามารถหลบได้อยู่สำหรับการโจมตีนั่นเองเนาะไม่ใช่ว่าตีทะลุเข้าอย่างเดียวเลยรับดาเมจล้วนๆไม่ใช่แต่อย่างใดนั่นเองเนาะแค่พวกบัฟเกาะเลือดบัฟโล่บัฟอมตะอะไรเงี้ยสามารถตีทะลุได้หมดเลยเพียงแค่โจมตีเท่านั้นนั่นเองและความสามารถ9ดาวมีเลือดทั้งหมด4อย่างด้วยกันครับ1บาเรียทักษะ2ก็ผมทำให้ต้านสกิลของเรนเจอร์ธาตุมืดไร้ผลเมื่อโจมตีด้วยดาเมจสกิลและร่างโคนครับผมปิดท้ายด้วยทางด้านของพรีชีพ2นั่นเองเนาะที่ดีที่สุดณตอนนี้ครับยังไงก็คงต้องเป็นร่างโคนเช่นเคยครับเพราะว่าการทำให้ต้านสกิลของเรนเจอร์ธาตุมืดไร้ผลนั้นไม่ค่อยมีประโยชน์ในปัจจุบันสักเท่าไหร่เพราะเรนเจอร์สายพลังธาตุมืดมันน้อยมากๆนั่นเองนะครับผมและรวมกระทั่งถึงเรนเจอร์สายไวหรือสายพิบเนี่ยเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำให้ต้านสกิลไร้ผลเพราะว่าสามารถตีเปี้ยงเดียวแล้วก็
บินได้ง่ายอยู่แล้วนั่นเองนะเพราะว่ามันไม่ได้มีความถึกอยู่ในตัวเหมือนกับเรนเจอร์สายพลังนั่นเองครับดังนั้นแล้วเน้นจำนวนเข้าสู้ใช้ร่างควรได้เปรียบที่สุดสำหรับระบบพรสวรรค์ของมูลกับป่าโดยเฉพาะพรสวรรค์หลักนั้นก็คือในระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงมากที่จะได้รับผลลัพธ์บัฟดังต่อไปนี้เมื่อผ่านเงื่อนไขตีติดคริติคอลใส่ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองเนาะหลังตีติดคริไปเราจะได้บัฟเพิ่มพลังโจมตีอีก2เท่าด้วยการตีปกติแรงมากขึ้นเป็นระยะเวลาอีก5วินาทีนั่นเองนะครับส่วนพรสวรรค์ขั้นที่2 3และ4สำหรับพรสวรรค์เพิ่มพลังเพิ่มสเตตัสนั่นก็คือการเพิ่มโหลดสกิลอีก 20% ตามปกติของสายว่องไวนั่นเองนะครับผมเพื่อให้รวมค่าเกียร์1จุดแล้วกลายเป็น 100% ได้โดยง่ายแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตอีก3เท่าในขั้นที่3และขั้นสุดท้ายเพิ่มพลังโจมตีกายอีก4เท่านั่นเองนะครับผมทำให้ damage skill และพลังโจมตีแบบปกติสูงมากยิ่งขึ้นไปอีก1ระดับเรียกได้ว่าเรนเจอร์ตัวนี้เป็นเรนเจอร์ตัวแรกของเกมในยุคสมัยใหม่ที่มีแต่ทาง damage skill เนี่ยด้านกลับกลายเป็นเรนเจอร์ที่ไฮบริดได้ทั้งระหว่าง damage skill และ damage ทางคริในตัวเดียวนั่นเองนะครับซึ่งเกียร์ที่เราทำการใส่ให้เจ้ามูลก็คือ1ครับ The Reaper ครับผมพลังโจมตีรวมลดคูลดาวน์และสกิลโจมตีโดนแน่นอนช่องกลางครับผมรองเท้าบูทหน่วยป้องกันกระสุนครับหลบสกิลต้านสกิลลดแรกเอาชั้น4เลือกอัปเกรดธาตุและปิดท้ายด้วยถุงมือและสมีจันทราครับผมเจาะทักษะลดแร่และต้านสกิลชั้น4เลือกลดแร่นั่นเองนะครับผมหากใครไม่มีเกียร์จัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับสำหรับเกียร์ฟรีง่ายๆบ้านๆเลยผมปืน Planet Sniper รองเท้ากระเป๋าใครมีเกียร์คริสต์มาสหน่อยก็คาถาคริสต์มาสรองเท้ากระดิ่งครับผมทำให้ต้านสกิลครบแล้วก็มีหลบสกิลในตัวเพิ่มเติมด้วยนั่นเองฉะนั้นแล้วไม่รอช้าครับผมไปตะลุยสเตจหลักทดสอบกันเลยดีกว่าว่าที่ผมบอกว่าเจ้าตัวนี้มันมีบั๊กเนี่ยทำไมถึงคิดว่ามันเป็นบั๊กไม่ใช่ความตั้งใจของตัวเกมผมกับด่านเจ้าจำ396ของเรานั่นเองนะครับผมมาดูกันสิว่า damage skill เป็นอย่างไรและรวมกระทั่งถึงทางคริด้วยนั่นเองครับให้บอสนกเดินออกมาอย่างรวดเร็วกันนิดนึงโน้ตจากนั้นปล่อยไปเลยครับเพราะมันยืน700จุดแล้วมาถึงตีปกติกันไปก่อนเลยครับจังหวะนี้และออก damage skill ไปจะเห็นได้ว่าไม่โดนตัวอะไรเลยแม้แต่ตัวที่เพิ่งปล่อยออกมาจากหน้าบ้านก็ตามแต่หันกลับมาอีกทีโดนทางคิทีเดียวบอสบินไปแล้วนะครับขอแก้ตัวหนึ่งรอบเมื่อสักครู่นี้มองทางคริกันไม่ทันเลยทีเดียวปล่อยออกมาก่อนบัฟหน้าป้อมก็ผมติดหัวค่อนข้างช้านิดหนึ่งเนาะแล้วก็ตีทางคริตีปกติกันไปก่อนครับยังไม่โดนบอสนกแต่เหมือนสกิดโดนเล็กๆแล้วโอ้โหเลื่อนลดหวบห้ามกันเลยทีเดียวและออกสกิลไปยังคงไม่โดนเหมือนเดิมและก็โดนสตันด้วยนะครับโดนบอลนกตีกันไปก่อนลองดูกันนิดนึงว่าหลบสกิลไปยังไงพลาดรัวๆอยู่ใช้ได้ครับสำหรับแฝงหลบสกิลในร่างไฮเปอร์แม็กแต่ก็ไม่ได้ถึกจ๋าขนาดนั้นเนาะโดนตีปกติรัวๆก็ตายได้โดยง่ายนั่นเองอีกสักหนึ่งรอบสีทางคริยังไม่เห็นเลยบัฟหน้าป้อมเพิ่มคริกันไปก่อนนะครับหลังจากนั้นบัฟอีก1ทีเข้าตำแหน่งและตีไปครับทางคริตีคริ1ทีเห็นเลือดบอลนกลดทันควันนะครับผมหายไปประมาณ 5% และคริอีก1ทีบินไปเลยนะผมรอบแรกไม่ติดคีโนแต่ว่าตีสเปรดได้อยู่จากบัฟของมันนั่นเองแต่พอรอบที่2ติดคริทีเดียวบินเมื่อใส่อัปเกรดท่านั่นเองนะครับแต่หากไม่ใส่อัปเกรดท่าต้องตี4ทีเนาะเพราะว่าครั้งหนึ่งที่ติดคริเนี่ยลดเลือดบอสไป 25% นั่นเองเนาะส่วนตัวสถานะง่ายไหมก็ตามที่เขียนครับผมเมื่อกี้นี้ก็โดนไปทีหนึ่งรอบนี้ก็ยังโดนอีก1ครั้งครับผมแต่ว่าโดยรวมผมว่าไม่ได้โดนง่ายมากกลางๆละกันและเพื่อเห็นชัดมากขึ้นมาเทสที่ด่าน408นะครับว่าสกิลมันบั๊กจริงๆไม่น่าใช่ความตั้งใจของตัวเกมนะครับผมมาลองดูกันนิดนึงครับปล่อยออกไปเลยครับมูลกับปะตัวที่1บัฟกันไปก่อนปล่อยตัวที่2ผมปล่อยรัวๆเลยนะให้ดูว่าเต่ามันออกสกิลรัวๆเนี่ยมันจะโดนบ้างหรือเปล่านี่ครับผมทะลุ everything ครับผมไม่โดนอะไรเลยนะเหมือนกับความสามารถมันเลยนะผมคิดว่าน่าจะเขียนโค้ดผิดอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้สกิลดาเมจสกิลที่1นั้นทำอะไรศัตรูไม่ได้เลยครับผมต้องปล่อยมาเป็นร้อยตัวร้อยครั้งจริงๆนะครับในการปล่อยเต่าเนี่ยถึงจะโดนสัก1ป้าบนะครับเรียกได้ว่าความแม่นยำสกิลนี่แทบจะใส่มาเป็น0เลยก็ได้สำหรับตัวเกมนะครับไม่รู้กรอกโค้ดเออร์เลอร์ดีบั๊กอะไรผิดปกติหลังบ้านนะครับผมต้องรอตัวเกมแก้กันนิดนึงเนาะซึ่งคิดว่าน่าจะทราบแล้วด้วยนั่นเองนะครับถัดมาต่อที่ด่าน324กันหน่อยนะครับทำไมต้องเป็นด่านนี้รู้ไหมเพราะว่าด่านเมื่อสักครู่นี้ที่เราเทสกันเนี่ยมีแต่ด่านยาวๆทั้งนั้นเลยพอเปลี่ยนเป็นด่านสั้นเนี่ยบั๊กกลับหายไปให้ผมทดสอบการใช้งานได้จริงๆครับเดี๋ยวปล่อยให้ศัตรูเนี่ยเดินมาตีป้อมเราเยอะๆหน่อยละกันนะครับผมแล้วเราค่อยปล่อยออกไปสัก1ตัวดูกันว่าสกิลของมันเป็นอย่างไรนั่นเองครับผมจะเห็นผลได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับผมขอกดอมตะทีนึงแล้วปล่อยกับปะ
ปล่อยเต่าไปเลยนี่ครับผมข้ามกลุ่มหลังไปตีกลุ่มหลังและหายยกแผงครับผมเป็นไงน่ากลัวไหมครับผมเวลาไม่ติดบั๊กนะครับสุดยอดไปเลยทางคิก็ตีกลุ่มหน้าทางสกิลก็ตีกลุ่มหลังครับผมหายยกฝูงนะครับโดยการเกิดบั๊กนี้เองเนี่ยทำให้เกิดปัญหาใหญ่ก็คือเหล่าลีกระดับท็อปตำนานไม่เปิดตามล่าหาผมยกตัวอย่างเช่นเจ้าตีหล่อตีหนุ่มของเราในเวล L95 ครับคนนี้บอกได้เลยว่าถ้าไม่เก่งไม่เปิดเหมือนการประหยัดครับผมนะดูสิเดือนนี้เข้ามาแล้วเขาเล่น PVP อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าอยู่อันดับที่สูงเนอะแต่ว่าตัวใหม่ยังไม่ได้เปิดกาชาเนี่ยคงจะต้องรอเกมแก้ก่อนครับเขาถึงหันกลับมาเปิดนั่นเองเนาะแต่บางคนเนี่ยก็ไม่สนใจนะครับว่ามันติดบั๊กอะไรเปิดมาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันแก้บั๊กแล้วจะได้ใช้เลยปั้นเลยนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณยูกะครับผมเปิดกระปะปั้นรอไว้เรียบร้อยแล้วในร่าง9ดาวนั่นเองครับเตรียมการใช้งานไว้ล่วงหน้าแก้บั๊กเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันแต่ถามว่าคนฝืนใช้ทั้งที่บั๊กอยู่มีอยู่หรือเปล่าก็มีทั้งหมด2ทีมด้วยกันครับ1ใน2ทีมนั้นก็คือคนนี้ครับอันดับที่7ของสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองครับผมปั้นมาเรียบร้อยแล้วครับผมในร่าง9ดาวแม็กพรสวรรค์ตันใส่เกียร์จัดเต็มนะครับแม้เดเมจสกิลเราจะยังเทสไม่ได้เพราะติดบั๊กแต่เรื่องหลบสกิลแล้วก็ความถึกทนเนี่ยน่าจะดูได้อยู่นั่นเองครับผมมาดูตานี้ดีกว่าผมใช้เวล140ไฮเปอร์มาลองเล่นบนเหล็กตำนานในไลฟ์เมื่อวานนั่นเองนะครับไหนดูหน่อยซิว่าผลลัพธ์เป็นยังไงฝั่งตรงข้ามนี่เกียร์ตึงเกียร์เต็มอยู่นะแต่เรานี่คือบ้านๆเลยนะครับผมดูซิว่าเจ้าตัวของกับป่าของเราจะยืนรอดปลอดภัยแค่ไหนกันเชียวนะครับไม่ต้องสนได้เมจสกิลที่ตีฝ่ายตรงข้ามละกันเนาะแต่ทีมโดยรวมของเราเนี่ยทำหน้าที่ดีครับทำให้เจ้ามูลกับป่ายืนอยู่รอดปลอดภัยได้ด้วยเองครับผมและจะสังเกตเห็นได้เลยว่าปล่อยมากี่ตัวก็คือยืนอยู่กันครบคันเลยนะครับผมตัวอื่นโดนสตันอะไรมูลกับป่าเฉยนะครับไม่โดนเลยนะผมดูดิโดนสล็อตโดนบาร็อกอะไรตัวมันยืนสบายใจเฉิบอยู่ข้างหลังเลยนะครับผมเรียกได้ว่ารอดปลอดภัยนะครับผมอยู่กันครบทุกตัวที่ปล่อยออกมาแม้จะเวล140ก็ตามแต่บนหลีกตำนานด้วยนั่นเองส่วนบางคนเนี่ยอาจสงสัยว่า PVP เนี่ยแมปมันสั้นหรือมันยาวนะครับผมต้องเรียกว่ายาวนั่นเองเนาะเพราะว่าเจ้าเต่าเราตีไม่โดนนะครับผมเดี๋ยวรอดูกับป่ามันออกสกิลเต่าเคลี้ยงออกไปหน่อยแล้วกันเคลี้ยงออกไปแล้วครับผมดูบนหัวไฟตรงข้ามไม่มีรูปกระดองเต่าดีบัฟใบติดหัวเลยสักตัวเดียวนะครับสังเกตจนจบเกมเลยก็ได้นะครับผมมีอย่างมากก็คือ2ตัวครับบนหัวกินโทคิเนาะแต่ว่ารีเพย์แต่ละครั้งเนี่ยมันแสดงให้เห็นไม่เหมือนกันเพราะว่ามันมีการบั๊กอยู่นั่นเองเนาะเป็นทุกรอบอยู่แล้วนะครับในเกมนี้ซึ่งแก้ไม่หายทีนี่ครับติดรูปเต่าบนหัวแล้วสำหรับตัวของบาวโสมนะครับไม่ได้ติดกินโทคิโนเมื่อกี้ติดบาวโสม2ตัวนะครับรูปเต่าคือมีโอกาสติดแหละแต่มันยากมากๆครับผมต้องลูกฟลุกจริงๆเนาะเพราะว่ามันยังเป็นบั๊กอยู่หรือไม่แน่นะเกมอาจจะจงใจที่ให้ใช้ทางคริเป็นหลักก็ได้แล้วทางสกิลเนี่ยตีเท่าไหร่ก็ไม่เข้าช่างหัวมันอะไรประมาณนี้เนาะแต่คิดว่าไม่น่าใช่เพราะว่าด่านสั้นเนี่ยมันติดปกติแต่พอเป็นด่านยาวมันถึงจะไม่ติดนั่นเองนะผมน่าจะบั๊ก 100% ต้องรอเกมแก้แต่ณวันนี้ผ่านมาจะครบ24ชั่วโมงแล้วยังไม่แก้เลยนะครับผมไม่รู้ยังไงเหมือนกันเนาะและในเมื่อทาง Damage Skill เราเทสแล้วไม่เห็นผลมาเทสทางคริกันอย่างเดียวดีกว่าครับผมล้วนๆเพียวๆเลยเจอกับราวไกทองกันซะหน่อยแล้วใส่เกียร์ผมอุตส่าห์ปรับเปลี่ยนเป็นเซตคล้ายคลึงกันเลยเนาะเพื่อให้ปล่อยตัวไม่ไวจนเกินไปต่างกันเพียงแค่ตัวนี้9ดาวแม็กผมของเรานี่แค่ไฮเปอร์แม็กเท่านั้นครับผมชิ้นที่1ครับ The Reaper ครับผมมีอัปเกรดท่าเนาะแล้วก็มีจอดทักษะลดแร่3จุดเหมือนกันและสกิลโจมตีโดนแน่นอนโดยผมจะไม่เอาตัวของอนุบิสมารับจรวดแต่อย่างใดนะครับผมให้มันตีกันแบบตัวไปนี่แหละนะอมตะกันไปก่อนนะครับผมโดนจรวดช่างหัวมันแล้วกันจังหวะนี้นะเราก็กดจรวดช่วยด้วยไม่รู้จะได้สู้กันหรือเปล่าแต่ว่าไกทองมันได้เปรียบตรงที่มีร่างโคนั่นเองครับคิดว่าเราน่าจะพ่ายแพ้นนแล้วก็ไกทองมัน9ดาวแม็กด้วยเองแล้วแม้คูดาวปล่อยตัวจะพอๆกันนะครับผมลองดูซิฝั่งเรานี่มีตัวช่วยนะโอเคตัวช่วยตายหมดแล้วนะครับสูสีอยู่นะโดนจรวดตายแบบสูสีแล้วก็ไม่น่าจะเห็นผลอะไรเป็นพิเศษนะครับแล้วฝั่งเรานี่โดนพังเลือดป้อมไปเยอะแล้วผมยืนไกล700จุดเท่ากันไม่มีฝ่ายใดเสียเปรียบได้เปรียบแต่อย่างใดแต่ว่าเราพ่ายแพ้เพราะว่าแค่ไฮเปอร์แม็กเท่านั้นเองนะครับผมโ
โอ้โหกระปะไม่ได้เล่นเลยว่ะเพราะว่าบอทป้องกันนี่คือยิงจรวดรัวกับเราเนาะแม้เราจะช่วยกดจรวดแล้วก็ตามแต่เมื่อสักครู่นี้ตีขำๆกับไก่ทองไปแล้วกันเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วรู้ผลตั้งแต่ก่อนแข่งอยู่แล้วนั่นเองแต่รอบนี้เรามาเทสทางคลิกกับสายพลังบ้างดีกว่าว่าเฮ้ยถ้าเราชนะทางท่าสายพลังอย่างท่าแสงเนี่ยนะแล้วตีคลิไปเนี่ยสายพลังเนี่ยจะอยู่รอดปลอดภัยได้นานแค่ไหนกันเชียวมาครับผมปล่อยออกไปเลยนะครับผมลืมเอาตัวชนรับจรวดมาแต่คงไม่เป็นไรมั้งกดอมตะช่วยหน่อยไหมลองดูครับผมทางคลิหน่อยดิทางคลิกันไปโอเคโอ้แป๊บเดียวตายอยู่นะไหนดูซิว่าเอาอนุบิตมารับจรวดด้วยแล้วจะเป็นอย่างไรครับผมนะดูซิตีไปบัฟคลิกันไปก่อนครับจังหวะที่1ครับผมยังโดนสกิดจรวดเล็กน้อยไม่เป็นไรครับผมนะมายากลนี่กระเด็นไกลเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหไม่ได้เล่นครับผมโดนกระเด็นรัวๆจากบราวมายากลครับและเริ่มคลิคืนแล้วครับผมแป๊บเดียวแตกจริงๆนะขณะมีบัฟฮิวเลือดอยู่นั่นเนี่ยตีทะลุหมด everything ครับผมฮิวก็ฮิวไม่ทันนะครับจังหวะนี้เอาเรื่องจัดและคู่ถัดมาผมขอจับไปเจอกับอนุบิตบ้างนะครับผมใส่เกียร์บ้านๆเนาะแต่ว่าหลบ100ต้าน100ครับผมปล่อยออกไปเลยครับผมจังหวะแรกนะอาจจะโดนจรวดขัดสกิลเล็กน้อยแต่น่าจะไม่เป็นไรพายุไปก่อนเพื่อสร้างพื้นที่ให้เจ้ากับปะเล่นนิดนึงนะครับผมจะได้เทสเห็นกันแบบชัดๆแช่ไปนิดนึงนะครับผมเพื่อให้ไม่เสียพื้นที่และโดนครีทีเดียวตายเลยโอ้โหครีบวงน้ำแข็งนะครับดาเมจมันหนักจริงๆว่ะโอ้โหเอาเรื่องจัดทางครีหายเรียบเลยอ่ะนึกถึงสมัยหนอนแสงเกิดเลยนะครับผมเอาเรื่องโอ้โหโคตรดุเลยว่ะคริน่ากลัวจัดถ้าไม่มีโลงศพช่วยนี่คืออนุวิทย์บินอย่างเดียวเลยครับไม่ได้เล่นนะครับผมโอ้โหถึงกับต้องกดอมตะกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้าบอทโอ้โหเอาเรื่องจัดคริทะลุ everything ครับผมโลงศพก็เอาไม่อยู่นะครับแล้วถ้าคราวนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นเรนเจอร์ธาตุปกติกันบ้างล่ะที่ตี1 ต่อ 1ครับผมสายพลังที่ถึกๆหน่อยก็เป็นกินโทคิกับช้างใช่ไหมขอยกตัวแทนเป็นกินโทคิหน่อยละกันนะครับผมซึ่งใส่ทั้งโดนแน่นอนนะตัวมันเองมีสตันนะครับดูด้วยว่าสถานะจะโดนง่ายหรือเปล่านั่นเองครับผมใส่หลบ100ต้าน100อย่างแน่นอนมาครับผมปล่อยนุบิทไปเลยนะครับคุณกินวิ่งเร็วๆอยู่ไม่รู้จะทันมันวิ่งมาหรือเปล่าโอเคพายุไปก่อนเลยแล้วกันนะครับไหนมันวิ่งมาเร็วแล้วเดี๋ยวไม่มีที่ยืนเอานะครับผมโอเคเขาแช่มากดอมตะแล้วแช่คืนไปด้วยนะโอเคขอพื้นที่สักครึ่งแมปได้ไหมไม่ได้ด้วยนะครับชิดบ้านกันเลยทีเดียวเอาไม่เป็นไรครับผมกับปะมีได้เล่นอยู่นะครับแล้วก็คุณกินสตันมาก็มีโดนครึ่งหนึ่งไม่โดนสักครึ่งหนึ่งครับผมส่วนทางครินี่คือบินรัวๆครับแม้แต่ซากาตะกินโทคิก็ยืนไม่อยู่ครับผมโอ้โหของจริงว่ะไม่ใช่แค่ท่าชนะทางอย่างเดียวอย่างท่าแสงแม้แต่ท่าปกติก็คริกันล้มหายตายจากครับผมคุณกินก็ยืนไม่อยู่ครับหนอนแสงคัมแบ็กครับในเวอร์ชั่นมูนกับปะครับผมเก่งแน่นอนครับสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้หากแก้บั๊กนั่นเองเนาะเพราะว่านอกจากทางคริแล้วทางดาเมจสกิลก็ไม่แพ้กันเลยคราวนี้ลองเล่นเป็นทีมดูหน่อยดีกว่าครับผมเทสแค่ทางคริครับเจอกับทีมนี้บนลีกตำนานตึงแน่นอนครับผมนะซึ่งหน้าตาทีมที่ผมใช้ครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมไปเลสโกลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าใส่แทนบาวช้างแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้เวิร์กหรือเปล่าสำหรับทางคีโนเพราะอย่าลืมนะครับว่าในลีกตำนานเนี่ยเขาใช้พวกตัวสกิลที่มีลบบัฟทุกตัวเลยแล้วทำให้บัฟคริมันหายไปแล้วตีเบาลงนั่นเองนะครับมาถึงผมแช่ไปก่อนแล้วกันเล่นตามปกตินะครับผมโอ้โหหายยกฝูงด้วยเมื่อกี้โดนอะไรเข้าไปทางคริหรือเปล่าอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าขออวยทางคริไว้ก่อนนะครับเอาเรื่องจัดนะโอ้โหยังไงดิติดคริรัวๆอยู่มันครับบาวช้างบินกันเป็นฝูงครับผมไม่ทันได้เล่นเลยนะไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่ขนาดยังไม่มีทางดาเมจสกิลนะครับผมแค่ติดบั๊กอยู่ใช้ทางคริล้วนๆโหดเลยว่ะเอาเรื่องจัดแบบนี้อย่าบอกนะว่าหนอนแสงจะคัมแบ็กอีก1 ครั้งจริงๆนะครับผมในยุคแบบนี้นะโอ้โหเอาเรื่องว่ะไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่ามันจะดุได้ขนาดนี้นะแค่ครินะเนี่ยโอ้ my god เอาเรื่องจัดชนะง่ายเวอร์เมตาแน่นอนถ้าแก้บั๊กนะครับผมการันตีบทสรุปการใช้งานเจ้ามูลกับปะที่มีจุดเด่นหลักก็คือไฮบริดระหว่างทางคีและทางดาเมจสกิลแม้ทางดาเมจสกิลจะยังบั๊กอยู่ก็ตามแต่เนาะแค่ใช้ทางคีนี่เรียกได้ว่าวาวซ่าจากการทดสอบเมื่อสักครู่นี้อยู่เหมือนกันนะผมไม่นึกไม่ฝันเลยว่าทางคีอย่างนอนแสงมันจะคัมแบ็กกลับมาอีก1 ครั้งเพราะว่าตัวนี้เหมือนเป๊ะๆเลยคือยืนไกลมีสกิลใบ้แถมด้วยดาเมจเพิ่มเติมแล้วก็หลักคือบัฟทางคีเจาะส
ายพลังให้ยืนไม่อยู่ในพริบตานั่นเองนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่า Ranger Damage ไหวพริบในปัจจุบันเนี่ยนะยกตัวอย่างเช่นบาวร็อกนะผมเขามีลบบัฟ6 วิต่อเนื่องด้วยนะครับทำให้บัฟคางคริติดหัวเนี่ยนะหายไปได้นั่นเองรวมกระทั่งถึงบัฟตีสเปซเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ด้วยนั่นเองนะครับผมและนอกจากบาวร็อกเนี่ยบอสมืดเขาก็มีเชกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการลบบัฟต่อเนื่องนั่นเองเนาะและนอกจาก2ตัวนี้ Ranger พวกตัว Damage โคลาโบก็มีลบบัฟเช่นเดียวกันสำหรับพวกตัวเมตาหลักๆนั่นเองเนาะเช่นรูเดียสเป็นต้นนั่นเองนะครับทำให้พวกบัฟต่างๆเนี่ยไม่ค่อยได้ติดครับผมทำให้ Damage การตีคีมันเบาและลดน้อยลงนั่นเองนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าในสมัยหนอนแสงที่มันรุ่งโรจน์เนี่ยตัวพวกนี้ไม่มีเฉกเช่นเดียวกันเพียงแต่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้ตีสเปซเหมือนกันมันตีเป้าหมายเดี่ยวเหมือนกันนะครับผมทำให้ตัวนี้ถ้าตีเป้าหมายเดี่ยวเป็นสายของไวเหมือนกันเนี่ยนะมันก็ค่อยๆเจาะสายพลังหายไปได้เหมือนกันเองเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราเทสมาแล้วนะครับเวลาใส่อัปเกรดถ้าตีคริค่อนข้างจุกมากๆผมตัวชนอย่างกินโนคิก็ไม่ได้ยืนนั่นเองเพราะอย่าลืมนะครับว่ามูลกับป่าตัวนี้แฝงหลบค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเนาะแม้จะไม่ได้ถึกจ๋าอะไรมากมายแต่ว่าถ้าหลบเก่งเนี่ยโดนสถานะน้อยนะครับผมมันก็จะไม่โดนขัดแล้วก็ช่วยดาเมจทีมได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะตอนนี้ผมก็เลยให้มูลกับป่าอยู่ในเทียร์ค่อนข้างสูงหน่อยเนาะถึงกับระดับ S ลบเลยนั่นเองแม้จะยังไม่แก้บั๊กก็ตามแต่ถ้าแก้บั๊กเนี่ยอาจจะขึ้นไป S บวกหรืออาจจะขึ้นเป็นเมตาเลยก็ว่าได้และถ้าหากถามว่าจำเป็นต้องเปิดตามล่าหามากน้อยขนาดไหนครับผมให้มันอยู่ในระดับ needs to have เลยนะครับผมเพราะว่าแม้เดือนหน้าเนี่ยมันจะเป็นโคโรโบแต่ตัวนี้ถ้ามันเก่งจริงติดเมตาเนี่ยมันสำคัญมากๆผมเผลอๆเนี่ยข้ามเดือนหน้าแล้วอาจจะเอาออกจากทีมไม่ได้ด้วยซ้ำไปเพราะว่านึกถึงสมัยหนอนแสงเป็นไงอยู่กันเป็นปีๆครับผมมันเก่งในระดับนั้นจริงๆถ้าแล้วขอแนะนำว่าแบ่งเปิดกันให้ดีๆและกันเนาะพยายามใช้ตั๋วให้ออกในไม่กี่ตั๋วนั่นเองครับขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิดกาชานั่นเองเนาะเดี๋ยวไว้แก้บั๊กเรียบร้อยแล้วจะมารีวิวแยกอีก1คลิปนั่นเองนะครับและก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครน็อตกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย